ดีค่ะพวกกับช่องมุกเมอรี่คิดกันเนี่ยนะคะวันนี้นะคะนุกนะคะก็จะมาชวนกินกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมากินมัชแมลโล่ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะนี่น่าทานมากเลยก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็มีเป็นวิปครีมแล้วก็จุดกินแบบนี้ได้นะนี่เย็นเจี๊ยบเลยงั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะก่อนที่จะชิมเราก็ต้องแกะก่อนนะคะที่แกะกัดเลยวู้ก็จะเป็นมัชเมลโล่แบบหัวใจแบบนี้นะคะนี่แบบนี้เลยเป็นสีชมพูนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาบีบฟิล์มตกแต่งจานกันดีกว่าเอากินไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาบีบวิปครีมกันเลยมันแข็งมากเลยตอนแรกนะนูไม่เห็นเลยค่ะและตอนนี้นะคะนูคะเตรียมวิปครีมเสร็จแล้วนะคะนี่ก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะก็คือเวลาการกินนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าจะเป็นรสชาติยังไงชิมเลยชิมนี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ชิมเลย1 2 3บอกว่ามันหวานนะคะเพราะกินกับบิ๊กครีมมันแบบเขาเรียกว่าอะไรกลมกล่อมกันมากเลยรสชาติของมัชเมลโล่นะคะจะเป็นแบบสตรอเบอรี่แล้วก็แบบผสมกับวิปครีมเหมือนอะไรรู้ไหมสตรอเบอรี่วิปครีมค่ะแล้วก็ปั่นอร่อยมากเยอะมากเลยอ่ะ1 2 3อร่อยมากๆเลยอ่ะกินอีกวิปครีมเยอะมากแต่แล้วมันจะลองกินมัชเมลโล่เปล่าๆนะคะว่าจะเป็นรสชาติอย่างไรเนาะว่าไงอร่อยงั้นขอลองยืดเลยค่ะมันจะยืดไหมโอ้ยืดจังอร่อยนี่อร่อยยืดมุกว่าจิ้มวิปครีมกับไม่จิ้มวิปครีมมันก็แบบอร่อยเท่ากันนะคะนี่เป็นข้างในมันโอเคแล้วสีขาวๆแบบนี้นะคะครึ่งหัวใจแล้วค่ะกินแล้วจะอ้วนไหมเนี่ยโหเพื่อนตอนนี้วิปครีมละลายหมดแล้วค่ะนี่ละลายเป็นน้ำเลยนะคะตอนนี้ก็อิ่มมากเลยนะคะกินไม่แบบแค่2-3 ชิ้นเองทำไมอิ่มอะคะอิ่มเพราะวิปครีมหรืออิ่มเพราะมัชเมลโล่นะคะเนี่ยค่ะแล้ววันนี้นะคะนูนะคะก็มากินมัชเมลโล่ vs วิปครีมนะคะก็อร่อยแล้วก็อิ่มมากๆเลยนะคะถ้าคลิปหน้านะคะอยากให้นูนะคะทานอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย